โอ้ไม่มีอะไรกินอ่ะเนี่ยดาบแบบโคตรดาบเลย10 ตำรวจ10 ตำรวจเลยแม่งผอมจัดเลยร้อยเฮ้ยมาเฮ้ยดาบเหมือนกันว่ะเฮ้ยทำไมดาบคู่เลยวะสายเดียวกับแจ็คกี้เลยนะฮะใส่คู่มันนี่แหละนะแต่งงว่าทำไมมันไม่มีอะไรกินเหรอวะโอกาสน่าจะโดนช็อตว่ะผมว่าโดนช็อตมาอย่างเงี้ยเหรอแบบปลาโดนช็อตมาโอ้โหน่าสงสารนะฮะเฮ้ยแจ็คปลาช่อนตัวเบอเริ่มเลยว่ะโดนปลาช่อนยักษ์กัดกันคอใหญ่อะปลาช่อนนะครับเนี่ยดูแล้วกันโคตรใหญ่แจ็คกี้เบ๊ตื่นยังวะตื่นแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเพิ่งแต่งตัวเหรอเฮ้ยกูอยู่หน้าบ้านมึงเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวดิวะโอเคเดี๋ยวเข้าไม่ทันหมายไหนนี่อ่ะกูกำลังจะยูเทิร์นแล้วเนี่ยให้กูบีบแต่เลยวะล่ะเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวฟังเองกลับแล้วกันตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแจ็คกี้แล้วนะครับนี้ก็นัดกับแจ็คกี้นะฮะว่าจะไปถล่มชะโดคลองหมายที่แล้วนะฮะเพราะว่าคราวที่แล้วไปนี่รู้สึกว่าตัวค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็รอแจ็คกี้นะครับเพื่อจะเดินทางไปเข้าหมายนะฮะนี่ก็เป็นเวลา5:33นะฮะมาถึงก่อนเวลาเยอะเลยนี่ครับมาแล้วนะฮะไปได้เวลาลุยเวลานี้ถือว่าโอเคไหมเช้าไปอะไรวะรอบก่อนมาก็สายไปหน่อยวันนี้ก็เช้าอีกรู้สึกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ลมแรงวันหนึ่งเลยนะฮะลมแรงๆก็ไม่ดีอย่างนะครับเวลาตีพวกเหยื่อผิวน้ำนะครับไม่ค่อยเวิร์กนะครับปลาไม่ค่อยกัดนะฮะน้ำนิ่งๆกัดดีกว่าก็เดี๋ยวนี้เราลองไปลุ้นกันแล้วนะฮะแต่ว่าเข้าเช้าๆก็อาจจะได้เปรียบหน่อยครับลมอาจจะเบาหน่อยสายๆผมคิดว่าน่าตึงเลยนะฮะวันนี้มาโซโล่หมายแรกนะฮะหมายเดิมคราวที่แล้วที่ตอนนั้นผมมาตีนะแล้วได้ป๊อกไซโลนะฮะวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยนะครับก็จะมาลองเล่นชะโดป่องนี้นะครับตีชะโดป่องนี่อย่างน้อยต้อง5 นาทีขึ้นนะฮะกี่ไม้ไม่รู้แต่ว่าตีที่เดิมย้ำซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะดันมาโอ้โหสุดก่อนว่ะสุดรันเวย์ก่อนข้างในมีอาการนะดันมานะครับดันมานะตัวนี้อยู่น่าจะอยู่แถวๆนี้เลยนะผมจะลองเปลี่ยนสีเหยื่อแล้วกันนะฮะสีทึบๆลงดีกว่าเผื่อบางทีปลามันจะชอบสีทึบๆนะฮะเราก็ต้องลองดูปรับเปลี่ยนทุกสถานการณ์เดี๋ยวเราจะเปิดกันด้วยสีดำแล้วกันนะฮะเพราะเมื่อกี้เราเอาสีเหลืองไปปลามันมีอาการนะแต่ว่ากัดแบบแยงๆนะฮะด้วยความที่หมายนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นหมายซิงอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะมีคนมาตีเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นดำหน่อยครับโอ้โห
ตุ๊บเดียววัดไม่อยู่กัดอยู่หน้าปักตบโอ้เสียดายว่ะแต่ฟังเสียงกัดแล้วไอ้ป๊อกเหมือนกันมันน่าใจป๊อกว่ะไอ้ป๊อกช้าเป็นไอ้ป๊อกนะครับไซโลเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นไอ้ป๊อกไซโลนะครับเราต้องงัดมาด้วยความป่าเถื่อนนะเพราะว่าอุปสรรคเยอะชัดโอเคนี่นะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับกับชะโดป๊อกนะครับไซโรนะฮะมาตั้งแต่6 โมงกว่า6 โมงครึ่งนะฮะนี่นะครับมาแล้วครับตัวแรกโดนตอน7:20นะฮะพลาดไป2-3 ทีนะมีไซส์ใหญ่กัดวันนี้เรามีปลาทูนะฮะไม่ใช่ชะโดนะมันเป็นปลาทู เข้ากันเลย เฮ้ยโอ้คอกเดียวเลยนี่หว่าเปิดเลิกนะครับตั้งแต่ยามเช้าเลยไปเดี๋ยวตกต่อตอนนี้อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนิดนึงนะฮะจากเมื่อเช้านะครับปลาอาจจะยังแอคทีฟนะฮะในการล่าอยู่เราก็ต้องนวดไปสำหรับการตื้อชะโดนะฮะก็ถ้าเป็นหมายเป็นป่องนี้นะครับพยายามตีจุดเดิมนะครับซ้ำไปนานๆเรื่อยๆนะฮะกี่ไม้นะผมไม่สามารถตอบได้นะฮะแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะที่มันจะสนใจเหยื่อแล้วเข้ามากัดนะฮะมันอาจจะมากกว่า3 นาที4 นาที5 นาทีนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยลองนะฮะจับเวลาดูนะครับตีย้ำๆจุดเดิมนะครับจนมันกัดนะฮะใช้เวลา8 นาทีนะฮะถึงออกมากัดนะครับแต่ว่ากัด1 ครั้งก็เราก็ได้ดุ้นเลยนะครับเพราะว่ามันกัดด้วยความเต็มใจที่จะกัดเหยื่อนะฮะฉะนั้นการตื้อหมายอย่างนี้นะครับตีย้ำๆที่เดินนานๆนะฮะอย่าท้อนะครับหมายอย่างนี้ตีไงกี่นาที6 นาทีนะฮะโอ้โหนี่อาจารย์แจ็คกี้โดนแล้วนะครับเฮ้ยไซส์ไล่ๆกันเลยนี่เมื่อกี้อาจารย์แจ็คกี้ครับนวดไป6 นาทีนะครับกัดทีนึงอันนี้ผมก็รอลุ้นของผมต่อไปของกูยังไม่มาเลยวะน่าจะ5แล้วนะโอ้โห8 นาทีที่หวังตูมเดียวแล้วไปเลยกัดไม่โดนเหยื่อโอ้ยเหยื่อยังสภาพนางงามอยู่เลยนะไม่มีบาดแผลอะไรเกิดขึ้นนะครับแสดงว่ามันกัดไม่โดนสำหรับการเล่นชะโดคลองก็สไตล์อย่างนี้เลยไม่เหมือนซุ้มนะฮะตีพวกตามซุ้มยัดซุ้มนี่บางทีไม้2 ไม้กัดนะฮะอันนั้นคือมันเป็นการตีเข้าจุดยุทธศาสตร์เลยนะฮะจุดที่มันอยู่อาศัยเลยนะฮะมันเลยกัดง่ายนะฮะแต่อันเนี้ยมันต้องรอพวกปลาจรนะครับที่มันจะมาหาเหยื่อกินนะครับตามพวกชายพักป่องนะครับไม่ก็อาจจะแบบมาจิบอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วจังหวะเราตีนวดย้ำๆนะฮะจนไปเจอตัวที่มันอยู่ว่าตรงนั้นครับมันก็เลยตามมากัดอย่างเมื่อกี้นะฮะอย่างที่เห็นในคลิปเลยไปหาป่องใหม่ดีกว่าไปรุ้นป่องซิงกันดีกว่าตีแบบไม่ถึง8 นาทีกัดอย่างนี้ดีกว่า มีเปล่าวะเดี๋ยวเราจะย้อนไปหาหมายใหม่นะครับลองวิ่งสำรวจหาป่องดูนะฮะตอนนี้เวลานี้เรายังไม่เน้นซุ้มนะครับเราจะเน้นป่องอย่างเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวสายๆเราจะลองหาซุ้มเล่นดูนะครับ
เลยเจอทีเด็ดว่ะ ทีเด็ดเลยอ่ะ เออ ถ่ายเลยถ่ายเลยเข้าไปเลย เข้าไปดูดิ โดนรวบทั้งคู่ นี่มันมีต้นไม้ไง ข้อหาบุกรุก โอ้โหวะ ลองไปดู เฮ้ยมีตัวใหญ่เว้ยมีตัวใหญ่ขยับแบบเบาๆเลยอ่ะใสดีด้วยใสดีด้วยใสดีด้วยเชื่อใสดีด้วยพารันเจิกเบสนะฮะทำงานนะครับแล้วเหยื่อบินไปด้วยอ่ะใสดีไซโล โอเคตัวนี้เดี๋ยววางไว้แถวๆนี้ก่อนดาบแค่ไหนวะ โอ้ไม่มีอะไรกินอ่ะเนี่ย ดาบแบบโคตรดาบเลย10 ตำรวจ 10 ตำรวจเลยแม่งผอมจัดเลยอ่ะแม่งตอนแรกวิ่งมาทางขวาตัวหนึ่งไม่ทันกัดไอ้ตัวนี้กัดก่อนนั่นที่จิบนั่นนะ น่าจะเป็นตัวนั้นแหละ ไปไหนเราไม่รู้อ่ะไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้ววะเรียบร้อยเฮ้ยมาเฮ้ยตัวนี้ไม่ดาบตัวนี้ไม่ดาบเฮ้ยดาบเหมือนกันว่ะเฮ้ยทำไมดาบคู่เลยวะดาบคู่ผมยังไม่ปล่อยไปนี่ได้แบบคู่หูโอ้โหโคตรเท่เลยนะเว้ยตุ้มก็ได้ปลาดาบคู่สายเดียวกับแจ็คกี้เลยนะฮะใส่คู่มันนี่แหละนะแต่งงว่าทำไมมันไม่มีอะไรกินหรอวะอาหารมันเยอะนะปลาหมอวิ่งเต็มไปหมดปลาเหยื่อนี่มันเยอะมากนะแต่ว่าโอกาสน่าจะโดนช็อตว่ะผมว่าโดนช็อตมาอย่างเงี้ยเหรอแบบปลาโดนช็อตมาโอ้โหน่าสงสารนะฮะแม่เสียดายเมื่อกี้แจ็คกี้นะครับปล่อยไปก่อนนะครับไม่งั้นมีไซส์อย่างเงี้ยวางคู่กันเลยนะฮะดูความเร็วเลยไหมนิดเดียวตัวนี้แหละน่าจะใช่แหละที่มันพุ่งมาจากกันสรุปเหมือนกันเลยเป๊ะตัวเท่ากันเลยก่อนคืนที่เดิมแล้วกันอย่างน้อยก็ไม่น่าจะมีใครมาตกมันได้แล้วแหละมันน่าจะเคี่ยวแล้วแหละน่าจะมีสัตว์แล้วแหละมาแล้วลุยป่าไปแล้วกูไปนู้นแล้วตอนนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนนะฮะอากาศเย็นขึ้นนะครับตอนนี้บ่าย 3แล้วก็เมฆค่อนข้างคลึ้มนิดนึงครับคิดว่าอากาศน่าจะเย็นขึ้นนะครับปลาชะโดอาจจะแบบว่าเริ่มลอยนะครับตอนนี้แดดเริ่มน้อยลงนะครับอากาศเริ่มเย็นขึ้นนะอาจจะได้ลุ้นก็ได้นะครับเบอร์ช่อนเว้ยโอ้ยช่อนใหญ่อะเนี่ยกระโดดตัวโกงเลยอะดูที่มันจะจิบตรงไหนวะต้องหาจุดที่มันจิบอะ
โอ้โหแจ็คกี้เอ้ยแม่งเข้าไอ้นี่ว่ะโอ้ยช่อนอะไรวะเนี่ยโอ้ยวัดไม่อยู่เฮ้ยมันมาโฉบใต้น้ำเบาๆเลยว่ะผมตีไปนะครับจังหวะปลามันดูดลากเหยื่อไปนะครับแล้วก็นี้ผมไม่รู้สึกว่ามันกัดนะฮะอมขาไปผมก็เลยจังหวะเซตฮุกไปเลยนะฮะแบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะครับกำลังงงมันติดกิ่งไผ่หรือปลาสรุปว่าเมื่อกี้ปลามันลากไปนี่จีบอยู่นี่เห็นไหมมีตัวอยู่นะครับขอให้มันยังไม่ระแวงนะถ้าไม่ระแวงเนี่ยผมว่าได้ลุ้นแน่นอนครับตัวนี้มาเดี๋ยวลองเตะกันอีกดูนะเตะกันดูอีกสักทีนะฮะเฮ้ยแจ็คปลาช่อนตัวเบอเริ่มเลยว่ะโดนปลาช่อนยักษ์กัดคอโดนปลาช่อนยักษ์นี่ดูใหญ่อะปลาช่อนนะครับเนี่ยดูแล้วกันโคตรใหญ่มันอยู่รวมกับไอโดนะผมว่าต้องเป็นไอตัวที่ผมตีเหยื่อไปแล้วเหยื่อมันไปแปะแล้วระหว่างที่เหยื่อมันจมแล้วมันกัดขาไปนะครับผมว่าต้องเป็นไอตัวนี้ฮะเพราะมันดูแบบงงเลยนะครับดูแล้วกันใหญ่ปะล่ะโอ้โหใหญ่มากอะตัวนี้ผมว่าให้เลยโล5โล6นี่ต้องมีนะตัวนี้อลังการงานสร้างครับตัวนี้กัดก้านคอนะครับเบ็ด6โอนะฮะวัดนี่แบบแน่นๆเหนียวๆเลยนะฮะยังไงก็อยู่นะครับไซส์นี้กัดเป็ดนี้นะครับได้ตัวแน่นอนโอเคเย็นนี้ก็ไม่มีแต้มเพิ่มนะครับจากหมายนี้นะฮะก็มันมีมาดันนะครับแต่ว่ากัดไม่โดนนะครับเสียดายนะครับก็ไม่เป็นไรโอเควันนี้ก็จบไปอีก1วันนะครับสำหรับทริปการตามล่านะครับหาปลาช่อนปลาชะโดนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับก็เป็นวันที่สนุกมากนะครับเพราะว่าผจญภัยนี่แบบบอกเลยฮะสุดกว่าจะไปหาเจ้าช่อนเจ้าชะโดได้นี่บอกเลยว่ามีเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะแต่ก็ได้เจอหมายใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับก็สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอบคุณแจ็คกี้นะครับที่เป็นไกด์นะฮะคิดตังค์เท่าไหร่เนี่ย100เอ็ม100 ขวดมาห่อก็ต้องขอบคุณแจ็คกี้นะครับที่พามาเปิดประสบการณ์นะครับการตีชะโดคลองนะครับตามป่องนะฮะแล้วก็การตามล่าหาช่อนชะโดนะครับสุดท้ายก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับแล้วก็เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ